การพูดถึงหินมงคลกับความมั่งคั่งมักถูกมองว่าเป็นเรื่องของโชคลางแต่หากเรามองในฐานะนักฟิสิกส์เชิงเมตาและนักประวัติศาสตร์เราจะพบความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นนั่นคือหินคือเครื่องขยายเสียงส่วนตัวคุณคือต้นกำเนิดพลังงานหากอ้างอิงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์หินเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องรางแต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางฟิสิกส์เชิงเมตาเพื่อปรับจูนพลังงานของผู้ใช้ให้สอดคล้องกับเป้าหมายพลังงานที่แท้จริงเริ่มต้นจากเจตจำนงที่ชัดเจนของคุณเองหินเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเพียงเครื่องขยายเสียงที่ช่วยจูนคลื่นความถี่ของเจตจำนงนั้นให้ชัดเจนหนักแน่นและทรงพลังยิ่งขึ้นเพื่อดึงดูดโอกาสและความมั่งคั่งเข้ามาตามกฎแห่งการสั่นสะเทือนหรือ Law of Resonance ดังนั้นพลังงานของหินและผลึกคริสตัลไม่ใช่พลังเวทมนต์เหนือจินตนาการใดๆแต่มันเป็นคุณสมบัติทางกายภาพที่ซับซ้อนซึ่งเกิดจากปัจจัยหลัก4ประการที่ทำงานร่วมกัน 1. พลังงานปฐมภูมิแห่งการก่อตัวนี่คือปัจจัยที่ถูกมองข้ามแต่สำคัญที่สุดหินผลึกไม่ได้เกิดขึ้นเฉยๆแต่พวกมันถือกำเนิดภายใต้สภาวะที่รุนแรงที่สุดของโลกหินเหล่านี้ใช้เวลาหลายล้านปีในการก่อตัวภายใต้ความดันมหาศาลความร้อนสูงยิ่งยวดลึกเข้าไปในเปลือกโลกกระบวนการทางธรณีวิทยานี้เปรียบเหมือนการอัดประจุพลังงานให้กับสสารหินผลึกคือบันทึกทางกายภาพของพลังงานโลกในยุคที่มันก่อตัวพลังงานจนจากความร้อนและความดันมหาศาลนั้นถูกแปรสภาพและล็อกไว้ในโครงสร้างผลึกในฐานะพลังงานศักดิ์ที่เสถียรนี่คือพลังงานดิบที่มันกักเก็บไว้มาอย่างยาวนาน 2. โครงสร้างผลึกนี่คือสมองหรือวงจรของหินความแตกต่างระหว่างหินธรรมดากับผลึกอยู่ที่การจัดเรียงอะตอมภายในผลึกมีโครงสร้างการจัดเรียงอะตอมภายในที่ซ้ำกันอย่างเป็นระเบียบและสมบูรณ์แบบซึ่งต่างจากสสารทั่วไปเช่นแก้วที่มีการจัดเรียงแบบสุ่มโครงสร้างที่เป็นระเบียบสูงสุดนี้ทำให้ผลึกมีความถี่การสั่นสะเทือนเฉพาะตัวที่เสถียรและคงที่อย่างยิ่งสนามพลังงานของมนุษย์นั้นวุ่นวายและไม่เสถียรเมื่อสนามพลังงานที่เสถียรของผลึกเข้ามาใกล้สนามพลังที่วุ่นวายมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการจูนคลื่นซึ่งสนามที่แข็งแกร่งกว่าจะดึงให้สนามที่อ่อนแอกว่าของมนุษย์เกิดการปรับจูนเข้าสู่ความเสถียร 3. คุณสมบัติการแปลงพลังงานนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดว่าผลึกสามารถโต้ตอบกับพลังงานได้ผลึกหลายชนิดเช่นผลึกควอร์ตซ์เมื่อถูกบีบอัดมันจะสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาเมื่อผลึกเหล่านี้ได้รับความร้อนหรือความเย็นแม้เพียงจากฝ่ามือมนุษย์ก็ตามมันจะสร้างประจุไฟฟ้าขึ้นมานี่คือข้อพิสูจน์ว่าผลึกไม่ใช่สสารที่เฉื่อยแต่มันคือตัวแปลงพลังงานที่สามารถเปลี่ยนพลังงานกลพลังงานความร้อนหรือแม้แต่พลังงานชีวภาพที่ละเอียดอ่อนให้กลายเป็นพลังงานรูปแบบอื่นเช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ร่างกายเราตอบสนองได้ 4. องค์ประกอบทางเคมีนี่คือสิ่งที่กำหนดบุคลิกหรือหน้าที่เฉพาะทางของหินแต่ละชนิดสีของหินเกิดจากมลทินแร่ธาตุที่แทรกเข้าไปในโครงสร้างผลึกเช่นสีม่วงในแอเมทิสต์มาจากธาตุเหล็กโรสควอตซ์สีชมพูจากไทเทเนียมสีเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่คือคลื่นความถี่แสงที่มองเห็นได้ซึ่งจะโต้ตอบกับศูนย์พลังงานจักราต่างๆในร่างกายที่สั่นพ้องกับความถี่สีนั้นๆแร่ธาตุต่างๆเช่นแร่เหล็กที่มีอยู่ในไพไรต์ในเฮมาไทต์หรือทองแดงในมาลาไคต์หรือเทอร์ควอยซ์ต่างมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าและแม่เหล็กโดยธรรมชาติซึ่งช่วยปรับสมดุลประจุในร่างกายและกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงานและนี่คือ5หินแห่งความมั่งคั่งเงินทองที่มีในประวัติศาสตร์โบราณกว่าพันปีเรื่องจริงทางพลังงานของหินมงคลครับ 1. หยกพลังงานแห่งความมั่งคั่งที่มั่นคงหยกเจไดและหยกเนฟไรต์คือหินที่ผูกพันกับอำนาจและความอุดมสมบูรณ์อย่างแยกไม่ออกในอารยธรรมตะวันออกหยกไม่ได้สั่นสะเทือนในย่านความถี่ของการรวยเร็วหรือโชคดีแบบเน้นๆแต่สั่นสะเทือนด้วยพลังงานแห่งความมั่นคงยั่งยืนและการเติบโตสีเขียวคือความถี่ของจักระหัวใจซึ่งเชื่อมโยงกับความอุดมสมบูรณ์และการไหลเวียนของปราณหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในจีนโบราณหยกถูกเรียกว่าหินแห่งสวรรค์มีค่าสูงกว่าทองคำเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิอำนาจและการมีชีวิตอมตะตราประทับของจักรพรรดิทำจากหยกซึ่งเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของอำนาจในการครอบครองในเมโสอเมริกาเช่นมายาและแอสเท็กหยกมีค่าสูงสุดถูกใช้ในพิธีกรรมเพื่อเชื่อมโยงกับเทพเจ้าแห่งการเกษตรและความอุดมสมบูรณ์ซึ่งก็คือความมั่งคั่งสูงสุดในยุคสมัยนั้น
ดังนั้นหยกคือเครื่องมือสำหรับสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนและอำนาจในการปกป้องทรัพย์สิน 2. ลาพิสลาซูลีพลังงานแห่งความมั่งคั่งระดับราชันเชื่อมโยงกับสถานะสูงสุดและภูมิปัญญาแห่งการครอบครองพลังงานของหินลาพิสลาซูลีคือความมั่งคั่งที่มาจากสติปัญญาและสถานะทางสังคมสีน้ำเงินเข้มอัลตรามารีนสั่นสะเทือนกับจักรตาที่ 3 กระตุ้นญาณทัศนะและการตัดสินใจที่เฉียบคมส่วนเกล็ดสีทองที่มาจากไพไรท์ที่ฝังในเนื้อหินคือลายเซ็นของความมั่งคั่งที่ฝังอยู่ในปัญญาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในอียิปต์โบราณเป็นหนึ่งในหินที่มีค่าที่สุดถูกใช้บนหน้ากากทองคำของฟาโรห์ตุตันคามุนนี่คือการประกาศสถานะสูงสุดแห่งความเป็นเทพเจ้าและความเป็นเจ้าของทุกสิ่งในแผ่นดินในเมโสโปเตเมียหรือซูเมเรียนถูกนำไปใช้บูชาเทพีอินันนาซึ่งเป็นเทพีแห่งสวรรค์และอำนาจแสดงถึงคุณสมบัติแห่งเทพลาพิสลาซูลีคือเครื่องมือในการดึงดูดสถานะและปัญญาซึ่งเป็นรากฐานที่นำไปสู่การควบคุมทรัพยากรและความมั่งคั่งระดับสูง 3. ไพไรท์ทองคนโง่หรือเพชรหน้าทั่งคือหินที่สั่นสะเทือนกับพลังงานของเงินตราโดยตรงที่สุดในเชิงโครงสร้างและสัญลักษณ์พลังงานของไพไรท์คือการดึงดูดพลังงานด้านการเงินและความมั่นใจโครงสร้างผลึกแบบลูกบาศก์คือสัญลักษณ์ของโครงสร้างที่มั่นคงและเป็นระเบียบซึ่งจำเป็นต่อการจัดการการเงินสีทองโลหะสั่นสะเทือนกับจักรที่ 3 โซลาร์เพล็กซัสซึ่งเป็นศูนย์กลางของพลังในการลงมือทำหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในกรีกโบราณไพไรท์มาจากคำว่าไพหรือไฟเพราะมันใช้จุดไฟได้นั่นเองดังนั้นนี่จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์และการเริ่มต้นแม้จะไม่ใช่ทองแต่รูปลักษณ์ที่เหมือนทองทำให้มันถูกใช้เป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งทางวัตถุมาโดยตลอดดังนั้นไพไรท์คือเครื่องมือในการจัดการโครงสร้างทางการเงินและเป็นเชื้อเพลิงแห่งความมั่นใจในการลงมือสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นจริง 4. คาร์เนเลียนพลังงานแห่งการลงมือทำนี่คือหินแห่งเชื้อเพลิงและความทะเยอทะยานที่จำเป็นต่อการสร้างความมั่งคั่งด้วยตนเองพลังงานของคาร์เนเลียนคือพลังชีวิตแรงจูงใจหรือ motivation และความกล้าหาญสีส้มแดงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงกับจักรที่ 2 และ 3นี่ไม่ใช่หินที่ดึงดูดเงินแบบดูดายนั่งรอเฉยๆแต่เป็นหินที่ผลักดันให้คุณลุกขึ้นไปเจรจาสร้างสรรค์และปิดการค้าอย่างสวยงามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในโรมสมัยโบราณหินคาร์เนเลียนคุณภาพสูงถูกนำไปใช้ทำตาประทับสำหรับการลงนามปิดดีลเอกสารทางธุรกิจและการเงินที่สำคัญนี่คือสัญลักษณ์ของอำนาจในการตกลงทางธุรกิจในอียิปต์โบราณสถาปนิกและช่างฝีมือชั้นสูงมักพกหินคาร์เนเลียนเพื่อช่วยในการสร้างสรรค์และนักรบพกไว้เพื่อเสริมพลังใจแห่งความกล้าหาญในการออกรบดังนั้นหินคาร์เนเลียนคือเครื่องมือสำหรับผู้ประกอบการและนักรบมันคือพลังงานที่จำเป็นในการเปลี่ยนแนวคิดให้กลายเป็นกระแสเงินสด 5. มาลาไคต์พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่งคั่งมาลาไคต์ทำงานเหมือนศัลยแพทย์ที่เข้าไปผ่าตัดรูปแบบความคิดและพลังงานที่ปิดกั้นความมั่งคั่งของคุณออกไปมาลาไคต์ไม่ดึงดูดเงินแต่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้กลายเป็นคนที่พร้อมรับความมั่งคั่งพลังงานของมาลาไคต์นั้นรุนแรงและมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสีเขียวเข้มลายริ้วสั่นสะเทือนกับจักรหัวใจและจักรที่ 3พร้อมกันโดยที่มันทำหน้าที่2อย่าง 1. สะท้อนความจริงมันจะขุดค้นและดึงเอาความกลัวความมั่งมีความรู้สึกไม่คู่ควรหรือรูปแบบการใช้เงินที่ผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณออกมาให้เห็น 2. ทะลวงการปิดกั้นเมื่อคุณรับรู้ถึงปัญหาพลังของมันจะช่วยทะลวงการปิดกั้นเหล่านั้นเพื่อเปิดทางให้พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นสภาวะธรรมชาติสามารถไหลเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในอียิปต์โบราณมาลาไคต์เป็นหินที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งโดยเฉพาะชนชั้นสูงและนักบวชนำมาลาไคต์มาบดเป็นผงเพื่อใช้เป็นอายแชโดว์พวกเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ความงามแต่เป็นการป้องกันวิญญาณชั่วร้ายและมอบยานทัศนะมาลาไคต์ถูกอุทิศให้แด่เทพีฮาทอร์ซึ่งเป็นเทพีแห่งความสุขความรักและการปกป้องรวมถึงการปกป้องเหมืองแร่ในยุโรปยุคกลางถูกนำไปใช้เป็นเครื่องรางปกป้องเด็กจากพลังงานลบและถูกเรียกว่าหินแห่งพ่อค้าในอิตาลีเชื่อว่าช่วยปกป้องธุรกิจจากการตกลงที่ไม่เป็นธรรมพลังงานของมาลาไคต์นั้นล้ำลึกเพราะมันเริ่มต้นที่การล้างพิษทางพลังงานมันบังคับให้คุณต้องเผชิญหน้ากับเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมคุณถึงยังไม่มั่งคั่งและช่วยเปลี่ยนแปลงคุณจากภายในมันคือหินสำหรับการก้าวกระโดดทางสถานะโดยช่วยทำลายกรอบจำกัดเดิมๆที่คุณมีต่อเงินทองครับ
โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จาก Keystone Zone ครับ